ในป่าโบราณมีตำนานแห่งดาว2 ดวงซ่อนอยู่พระอังคารถือกำเนิดเป็นราชสีห์ผู้ทรงพลังเหนือสัตว์ทั้งปวงส่วนพระอาทิตย์เกิดเป็นนกกระไนผู้มีแสงแห่งปัญญาทุกชีวิตต่างเกรงกลัวราชาแห่งป่าราชสีห์กินเนื้อสัตว์เป็นนิดไม่เคยรู้จักความอ่อนแอพลังที่ไร้เมตตาวันหนึ่งอาจทำร้ายตนเองแล้ววันหนึ่งเหตุแห่งกรรมก็มาถึงราชาผู้ยิ่งใหญ่เริ่มพ่ายแพ้ต่อกระดูกชิ้นเล็กช่วยข้าด้วยเขากำลังจะตายหรือไม่ถ้าเข้าใกล้เขาอาจกินเราไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ปากของราชสีห์ท่านต้องการความช่วยเหลือหรือช่วยเอากระดูกออกจากคอข้าเถิดหากข้าเข้าไปท่านต้องไม่ทำร้ายข้าข้าขอสาบานนี่คือช่วงเวลาที่ผู้เล็กต้องกล้าเผชิญผู้ใหญ่กระดูกแห่งกรรมติดลึกอยู่ในลำคอนิ่งไว้อีกนิดเดียวอย่าปิดปาก ราชสีห์เกือบปิดปากเพราะเจ็บฉันจะช่วยเจ้าได้ ในที่สุดกระดูกก็หลุดออกมาข้ารอดแล้ว ชีวิตของท่านกลับคืนมาแล้ว ดูสิงโตสิมันดูเหนื่อยอ่อนจังใช่มันน่าจะอ่อนแรงมากพวกเราควรอยู่เงียบๆรอดูต่อไปข้าติดหนี้ชีวิตเจ้าป่าทั้งผืนเห็นความกล้าของนกตัวเล็กสิ่งเล็กน้อยอาจทำให้ผู้ยิ่งใหญ่ล้มลงได้จงจำไว้ผู้เล็กก็มีคุณค่าแต่ตำนานยังไม่จบเพียงในป่าพระอาทิตย์คือพลังแห่งไฟชีวิตและอำนาจพระอังคารคือพลังแห่งเลือดความร้อนและการปะทะเมื่อไฟ2 ดวงมาพบกันความร้อนย่อมเพิ่มขึ้นโบราณจึงทำนายว่าอาจเกิดอาการเจ็บปากเจ็บคอหรืออาหารติดคอหากเป็นเด็กให้ระวังอาการเจ็บไข้
ความร้อนในร่างกาย นี่น้ำและอาหารสำหรับพวกเจ้า จงดื่มและกินให้อิ่มเถิด วิธีแก้คือ ลดความร้อน เพิ่มเมตตา และระวังคำพูด อำนาจต้องคู่กับเมตตา ปัญญาต้องคู่กับความกล้า ส่วนนกกระไนกลายเป็นสัญลักษณ์ของแสงที่ช่วยชีวิต จงอย่าดูแคลนผู้เล็ก เพราะวันหนึ่ง เขาอาจเป็นผู้ช่วยชีวิตเรา ตำนานนี้สอนว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่กำลัง แต่อยู่ที่การรู้จักอ่อนน้อม และเห็นคุณค่าของผู้อื่น แม้ผู้เล็กน้อยก็อาจเป็นผู้ช่วยชีวิตเราได้ในวันที่เราล้มลง ข้อคิดจากเนื้อเรื่องนี้สอนให้เห็นว่าอำนาจและความแข็งแรงไม่ใช่คำตอบของทุกปัญหา ราชสีห์มีพลังมาก แต่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้เมื่อกระดูกติดคอ ขณะที่นกกระไนตัวเล็กกลับมีความสามารถที่จำเป็นที่สุดในเวลาวิกฤต ดังนั้นไม่ควรดูถูกคนที่อ่อนแอกว่า เล็กกว่า หรือมีฐานะต่ำกว่า เพราะทุกชีวิตมีคุณค่าในแบบของตนเอง เชื่อมโยงกับหลักโหราศาสตร์ ในเชิงโหราศาสตร์เชิงสัญลักษณ์ พระอาทิตย์หมายถึงพลังชีวิต อำนาจ ตัวตน ความร้อน และศักดิ์ศรี ส่วนพระอังคารหมายถึงความกล้า การต่อสู้ เลือด ความร้อน การบาดเจ็บ และความใจร้อน เมื่อนำมาตีความร่วมกับนิทานนี้จึงสื่อถึงไฟปะทะไฟทำให้เกิดอาการร้อนใน เจ็บคอ เจ็บปาก การกินอาหารติดคอ หรือปัญหาที่เกิดจากความรีบร้อนและอัตตา วิธีแก้ไขปัญหาเชิงสัญลักษณ์ ควรลดพลังร้อนของพระอาทิตย์และพระอังคารด้วยการทำสิ่งที่เย็น สงบ และมีเมตตา เช่น พูดให้น้อยลงเมื่อโกรธ ระวังการกินอาหารเร็วเกินไป ดื่มน้ำให้เพียงพอ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ยา อาหาร หรือช่วยเหลือสัตว์เล็กๆ รวมถึงฝึกความอ่อนน้อม ไม่ใช้อำนาจกดดันผู้อื่น เพราะแก่นของเรื่องคือ ลดอัตตา เพิ่มเมตตา แล้วเคราะห์ร้ายจะเบาลง จบเพียงเท่านี้ค่ะ